สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าเปิดคลิปมากก็เห็นสายฝนเนาะว่าสิพาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงแก้วไม้เก่ากับลุงหานไม้เก่าบ่ได้ชมจอยเพราะว่าฝนตกลัดทางจ้านี่ก็เป็นบ้านลุงหานไม้เก่าเนาะตอนนี้เฮากำลังขับรถเข้าไปทางจังหวัดขอนแก่นบ้านลุงหานไม้เก่าก็อยู่ทางซ้ายมือฝนตกเลยจ้าบ่สามารถชมบ้านได้เนาะเดี๋ยวฝนเศร้าตกย่ำใดสิพาท่านผู้ชมมาชมบ้านเนาะมีหลังใหม่ออกมาหลายหลังอยู่จ้าสำหรับบ้านลุงหานไม้เก่ากับบ้านลุงแก้วไม้เก่านี่ก็คือบ้านลุงหานเนาะครับตรงไปอีกด้านขวามือนี่ก็จะเป็นบ้านลุงแก้วจ้าอยู่บ่ไกลกันสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากมาชมบ้านของทางร้านลุงแก้วไม้เก่าหรือลุงหานไม้เก่าก็หาบ่ยากเนาะอยู่เส้นถนนเส้นเดียวกันเลยทางเขาจังหวัดขอนแก่นถ้ามาจากจังหวัดขอนแก่นสิฮอดบ้านลุงแก้วก่อนถ้ามาจากอำเภอเชียงยืนเขาขอนแก่นนี่จะเห็นบ้านลุงหานก่อนเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงฝนตกจ้าอยู่บ้านกีวีจังหวัดขอนแก่นก็น้ำท่วมเป็นบางจุดเนาะทางเมื่อบ้านก็ท่วมคือกันต้องไปทางเลี่ยงเมืองอ้อมจักหน่อยเนาะเพื่อสิฮอดบ้านเจ้าของนี่ละจ้าขวามือนี่คือบ้านลุงแก้วไม้เก่าทางลานก็เฮ็ดออกมาหลายหลังเลยจ้าว่าสิพาท่านไปชมมาชมบ้านไหนโมเดิร์นยกสูงเนาะยังบ่ได้มาชมติดฝนแบบนี้ละจ้าบ่ได้พาชมบ้านกับพาท่านผู้ชมมาทำบุญเนาะมีวัสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาอภิวาทนะเสริสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระอันนี้ก็คือมอมหลานลูกพี่สาวเป็นบวชอยู่วัดสมศรีจังหวัดขอนแก่นนี่ละจ้ามอมไปโลดพาท่านผู้ชมมาทำบุญเอาบุญมาฝากเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายจ้าขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามาติดตามและรับชมมีความสุขลำรวยๆเฮงๆทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า